สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พลิกหลังกล่อง Awards ครั้งที่ 3 ใช่แล้วครับเราอยู่กันมา 3 ปีแล้วตามประเพณีส่งท้ายปีของช่องเนี่ยอิงจะมามอบมงให้กับสกินแคร์ที่อิงใช้และชอบที่สุดตลอดทั้งปีนี้นะครับและบอกเลยว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติเป็นหนึ่ง World Cup ของวงการสกินแคร์เลยเพราะปีนี้เนี่ยเป็นอีก1ปีที่อิงได้พลีชีพแล้วก็ทดลองสกินแคร์เยอะที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยนะครับมั่นใจได้ว่าสกินแคร์ผู้ชนะทุกตัวในวันนี้เนี่ยต้องผ่านเกณฑ์สุดโหดทุกมิติทั้งด้านส่วนผสมผลลัพธ์ราคาแล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นที่สุดของสกินแคร์ในปี 2022 แล้วและที่สำคัญคือเป็นรางวัลที่ไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าเจ้าของช่องไม่ได้มาหารายได้จากคอนเทนต์นี้อยู่แล้วสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยอิงจะมาประกาศผู้ชนะสำหรับหมวด Moisturizer Sunscreen แล้วก็ Cleanser ก่อนนะครับและเพื่อแสดงให้เห็นว่าสกินแคร์ที่ดีมีอยู่ในทุกงบเนี่ยผู้ชนะทั้งหมดจะมาจากกลุ่มราคา3เทียร์ด้วยกันนะครับถูกหรือว่าต่ำกว่า500 บาทกลาง500 ถึง 1,000 บาทแล้วก็แพง 1,000 บาทอัพนะครับซึ่งจากผู้ชนะทั้ง3เทียร์นี้เนี่ยอิงก็จะเลือกตัวที่คิดว่าคุ้มค่าที่สุดอีกทีเพื่อครองตำแหน่ง Best of the Best ของ 2022 เลยแต่อย่างหนึ่งที่อิงได้ไตร่ตรองมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือจะไม่รวมอิงกุอยู่ในการแข่งขันในวันนี้เพราะแน่นอนว่าแบรนด์ของอิงเนี่ยมันเป็นลูกรักนะครับมันเป็นที่1ในใจของอิงตลอดกาลอยู่แล้วแต่ถึงอิงจะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเนี่ยอิงก็ยังเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่งนะครับที่รักในการลองสกินแคร์ใหม่ๆและยังสนุกกับการหาตัวเด็ดๆมาคอยป้ายยาเพื่อนๆตลอดนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นแบรนด์คู่แข่งของอิงก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยอิงมองว่าอิงมาเพื่อให้ความรู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยรู้จักผิวตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็เลือกสิ่งที่คิดว่าเหมาะกับผิวตัวเองได้มากที่สุดถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับและตอนท้ายของวิดีโออิงก็จะมี give away สกินแคร์ทั้งหมดที่พูดถึงในวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็รอติดตามกติกาได้ตอนท้ายเลยวิดีโอนี้น่าจะเกิน20 นาทีแน่นอนนะครับหาที่นั่งสบายๆหาชามาดื่มสักแก้วหนึ่งนะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่า รางวัลหมวดแรกในค่ำคืนนี้ก็คือ Moisturizer นะครับผู้ชนะในเทียร์ต่ำกว่า500 บาทเนี่ยเป็นตัวที่อิงประทับใจมากนะครับแล้วก็งงมากว่าเขาขายราคาถูกขนาดนี้ได้ยังไงและตัวนั้นก็คือ Atopalm MLE Lotion ราคาแค่390 บาทสำหรับ120 ml เอาจริงๆราคานี้ขายได้ยังไงนะครับพอมีกำไรบ้างไหมเนี่ยค่าน้ำค่าไฟพอจ่ายไหมเป็นห่วงนะครับ Atopalm เป็นแบรนด์ลับๆนะครับเป็นแบรนด์ที่จะมีแค่เด็กหน้าห้องเท่านั้นที่รู้จักเขาอยู่ในเครือ Neo Farm ซึ่งเป็นเครือเวชสำอางจากเกาหลีนะครับมีแบรนด์อย่างเช่น Derm Art Zeroid แล้วก็ Derma B ส่วนผสมเดบิวต์เข้าวงการของวงนี้นะครับเป็นเหมือนกับคุกกี้ของ New Jeans จาร่าของ ITZY นะครับก็คือส่วนผสม MLE หรือว่า Multi Lamellar Emulsion เป็นกลุ่มสารที่มีลักษณะคล้ายๆกับไขมันระหว่างชั้นผิวของเรานะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Maltese Cross ซึ่งทำให้มันเนี่ยดูดซึมเข้าผิวได้ง่ายเพื่อเสริมเกราะป้องกันผิวได้ดีมากๆเลยนะครับก็เข้าใจว่าช่วงเนี้ยคำว่าเกราะป้องกันผิวมันเป็น buzzword มากๆเลยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยใครๆก็พูดถึงแต่เกราะป้องกันผิวแต่ Neo Farm เขาพูดถึงเรื่องนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ Before it was even cool to talk about it ซึ่ง Atopalm ตัวนี้เนี่ยนอกจากตัว MLE แล้วนะครับเขาก็ยังใส่พวกน้ำมันพืชดีๆมาให้เยอะมากเลยช่วยเคลือบผิวแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากอย่างที่เห็นเลยนะครับพวกน้ำมันพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เนื้อเป็นโลชั่นที่ชุ่มชื้นมากๆเลยคนที่มีผิวผสมกับผิวแห้งต้องชอบมากๆนะครับแต่คนที่มีผิวมันเนี่ยเขาก็มีสูตรเจลที่ส่วนผสมคล้ายกันมาให้ด้วยนะครับเนื้อก็ดีมากๆเลยเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยอิงยังไม่เคยได้ลองใช้ต่อเนื่องโดยรวมอิงว่าเป็นหนึ่งในสกินแคร์ที่ราคาดีแล้วก็ส่วนผสมอัดแน่นที่สุดในเครือ Neo Farm แล้วนะครับในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงให้4 เต็ม 5ผลลัพธ์ขอให้4 เต็ม 5ราคาให้5 เต็ม 5นะครับแล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็5 เต็ม 5เช่นกันเพราะว่าส่วนผสมเรียบง่ายไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับต่อไปนะครับผู้ชนะในเทียร์500 ถึง 1,000 บาทของอิงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Rovectin Clean Lotus Water Cream ราคา690 บาทสำหรับ60 ml เอาตรงๆเลยนะไม่อยากแนะนำเลยอยากเก็บน้องไว้เป็นความลับตลอดการขนาดไม่ค่อยได้แนะนำยังของหมดตลอดเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับล่าสุดตุนไป5 หลอดแล้วตัวนี้นะอิงใช้สลับกับ Green Tea Calming Cream เป็นประจำเลยนะครับใช้หมดมาประมาณ 4-5 หลอดแล้วแหละเดี๋ยวอิงจะเล่าให้ฟังว่าทำไมจริงๆแล้วเนี่ยอิงเป็นคนที่ชอบ Moisturizer ที่มีเนื้อออกทางเจลหรือว่าโลชั่นบางๆอยู่แล้วแต่ตัวที่เคยใช้มาเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นตอนทาปุ๊บสบายผิวมากเลยแต่ว่าผ่านไป5 นาทีเนี่ยผิวก็กลับมาแห้งเหมือนเดิมนะครับแต่ Rovectin ตัว
ตัวเนี้ยอิงไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะครับเนื้อมันเป็นโลชั่นที่แตกตัวเป็นน้ำแบบสบายผิวมากแต่สำหรับอิงมันชุ่มชื้นได้ทั้งวันเลยอะแล้วไม่ได้แค่ชุ่มชื้นนะมันดูฉ่ำดูแบบผิวกระจกนะครับอยากจะเข้าไปกอด RD คนที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมาให้โลกได้ใช้อิงว่ามันเป็นเพราะส่วนผสมชื่อว่า Aquasil นะครับเป็นตัวเดียวกับที่อิงใส่เข้าไปใน Green Tea Calming Cream เลยแต่ถ้าให้เดานะ Rovectin ตัวเนี้ยเขาอาจจะใส่มาให้เยอะกว่าอีกเป็นตัวที่มีวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยดึงน้ำให้เข้าไปในผิวได้ลึกขึ้นนะครับหลายๆคนชอบคิดว่าดาวทาอะไรมันซึมเข้าไปในผิวเราได้หมดเลยแต่ความจริงคือเซลล์ผิวของเราเนี่ยมันเป็นกำแพงที่เก่งมากๆเลยนะครับมันไม่ได้ยอมให้หลายๆอย่างผ่านเข้าไปได้ง่ายๆนะครับรวมถึงน้ำด้วย Aquasil เนี่ยมันมีหน้าที่กระตุ้นสิ่งที่เราเรียกว่า Aquaporin นะครับมันก็คือชื่อสวยหรูของตัวที่เป็นเหมือนกับช่อง VIP ส่งน้ำให้มันผ่านทะลุเข้าเซลล์ได้ง่ายขึ้นถ้าดู raw mat ของตัว Aquasil ที่เขาส่งมาให้จากที่โรงงานนะครับจะเห็นว่ามันเป็นกาวแบบเหนียวหนึบเลยอ่ะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใส่ 2-5% เนี่ยมันถึงทำให้ได้ลุคฉ่ำวาวแล้วก็ชุ่มชื้นขนาดนั้นและในตัวนี้ก็ยังมีไนซินามายด์ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสสารสกัดจากใบบัวแพนโทโนลแล้วก็แอลันโทเวนช่วยปลอบประโลมผิวได้อีกด้วยนะครับบวกลงไปก่อนนอนเนี่ยตื่นมารู้สึกเหมือนผิวได้นั่งสมาธิเป็น10 ชั่วโมงจนได้ตรัสรู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงขอให้ 4.5 เต็ม 5 ผลลัพธ์ให้ 5 เต็ม 5 ไปเลยราคา 5 เต็ม 5 เหมือนกันนะครับแล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายก็เอาไปเลย 5 เต็ม 5 เพราะส่วนผสมเรียบง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยมาดูเทียร์แพงสุดกันบ้างนะครับผู้ชนะในเทียร์นี้ของอิงเนี่ยก็คือตัว Celemax The Real No Need Energy Repair Cream ราคาเกือบ 1,000 นะครับอยู่ที่ 990 บาทสำหรับ 50 ml แต่ก็ขอขี้โกงให้อยู่ในเทียร์นี้ไปละกันนะครับก็รายการของอิงอาจจะทำให้ Celemax เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับเสียงที่แปลว่าเสียงกระซิบนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีใครรู้จักเลยอิงเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแต่โมเมนต์แรกที่บีบเนื้อออกมาลองเนี่ยตาเหลือกเลยนะครับเนื้อมันนุ่มชุ่มฉ่ำแบบอร่อยจริงๆส่วนผสมฮีโร่ของเขาเนี่ยคือสารสกัดจากลูกยอนะครับหรือว่าตัวโนนิเนี่ยแหละซึ่งก็ใส่มาให้ 71.77% เลยแต่ตัวเนี้ยบอกตรงๆว่างานวิจัยรองรับไม่เยอะเลยอิงต้องคุยค่อนข้างนานกว่าจะเจอนะครับแต่ว่ามันก็มีตัวที่ชี้อยู่ว่าสามารถช่วยลดริ้วรอยได้ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องประมาณ6 อาทิตย์ส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ Ceramide Complex แล้วก็ Squalane ที่เป็นไขมันดีช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้นะครับแล้วก็ช่วยลดการระเหยของน้ำออกจากผิวมี Adenosine 0.04% แล้วก็ Allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ Humectant อย่างเช่น Glycerin กับ Sodium Hyaluronate ที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้นะครับซึ่งเอาตรงๆเนี่ยถ้าดูจากส่วนผสมมันก็ดูโอเคนะก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับบางคนอาจบอกว่าอิงกุ Green Tea Calming Cream ก็มีส่วนผสมพวกนี้แต่ว่าราคาถูกกว่าเกือบครึ่งซึ่งอิงก็จะไม่เถียงคุณเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยอิงไปลองใช้มาที่อเมริกานะครับตอนที่อากาศมันแห้งมากๆเลยแล้วเห็นผลดีมากๆนะครับหลังมือของอิงที่ปกติเจออากาศแห้งปุ๊บเนี่ยจะมีเม็ดแดงๆคันๆขึ้นมาเพียบเลยเนี่ยพอโบกตัวนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยพบว่าผิวระคายเคืองน้อยลงมากๆเลยแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากๆนะครับก็เลยคิดว่าส่วนผสมอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าน่าจะใส่มาในเปอร์เซ็นต์ที่งานวิจัยรองรับจริงๆซึ่งอิงเพิ่งมารู้ด้วยว่าเป็น core value อย่างหนึ่งของแบรนด์นี้เลยเขาเขียนในเว็บว่าหลายๆแบรนด์ชอบใส่ส่วนผสมมาแค่ 0.01% เพื่อเคลมการตลาดอย่างเดียวแต่เราไม่ทำกฎข้อที่1ของการทำสกินแคร์ของเราคือถ้ามันไม่เห็นผลไม่ต้องใส่มากเอาใจไปเลยนะครับคุณพี่เพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมอิงให้ 3 เต็ม 5แต่ผลลัพธ์เนี่ยเอาไปเลย 5 เต็ม 5นะครับราคาขอให้ 3.5 เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะไปลงที่บรรจุภัณฑ์แล้วก็กล่องเยอะมากและความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายขอให้ 5 เต็ม 5เลยนะครับเพราะว่าส่วนผสมเรียบง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยเพราะฉะนั้นผู้ชนะรางวัลพลิกหลังกล่อง Awards ประจำปี 2022 สาขา Best Moisturizer ได้แก่ Rovectin Clean Lotus Water Cream นะครับเอาละครับรางวัลต่อไปในค่ำคืนนี้ก็คือ Best Sunscreen ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้มีผู้ท้าชิงเยอะมากสำหรับเทียร์ต่ำกว่า500 บาทผู้ชนะของอิงก็คือ Beauty of Chosun Relief Sun SPF 50 plus PA บวก 4 ราคาแค่ 485 สำหรับ 50 ml ปี 2022 เนี่ยเองยกให้เป็นปีของอินดี้แบรนด์เกาหลีพวกนี้จริงๆเป็นมามืดที่มาเงียบๆแต่ว่าแซ่บทุกตัวเลยนะครับแบรนด์ Beauty of Chosun เป็นหนึ่งในนั้นเลยจนตอนนี้กลายเป็นแบรนด์ที่ดังมากนะครับดังแบบโอ๊ยเจ็บหูกันแดดตัวนี้เนื้อเนียนนุ่มแล้วก็บางเบามากเขาผลิตที่โรงงาน Colmar Korea นะครับเป็นโรงงาน OEM รับผลิตเครื่องสำอางที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในวงการว่าผลิตกันแดดที่มีคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพสูงตัวนี้เป็นกันแดดเคมีล้วนที่ใช้ฟิลเตอร์กันแสงทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Uvinol A+, Uvinol T150 Tenasorb M แล้วก็ Uvasorb HEB กันแสงได้ดีแล้วก็คงทนมากๆโดยเฉพาะตัว Uvasorb HEB เนี่ยเป็น
ตัวใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะครับนอกจากนี้เขาก็มีส่วนผสมของไนซินามายด์แล้วก็สารสกัดจากข้าวที่สามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้ด้วย texture ตัวนี้คือที่สุดนะครับมันเป็นเหมือนเจลทึบๆที่บางเบาแล้วก็ไม่เหนียวเลยชุ่มชื้นแล้วก็ซึมเข้าผิวได้ดีงามมากๆเลยนะครับส่วนตัวเองใช้แล้วไม่วอกแต่ว่าใครที่ผิวสีเข้มมากๆอาจจะมีปัญหานะครับใช้เสร็จแล้วผิวดูฉ่ำโกลว์สุขภาพดีแบบมาใต้ร่มพระราชินีไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมอิงให้4 เต็ม 5ผลลัพธ์4 เต็ม 5ราคาเอาไปเลย5 เต็ม 5นะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเนี่ยเอาไปเลย5 เต็ม 5เช่นกันเพราะว่าส่วนผสมเรียบง่ายแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะครับขอกระซิบว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามี Official Shop ในไทยแบบเป็นทางการแล้วเหมือนกันราคาดีกว่าสมัยที่ต้องพรีออเดอร์เยอะเลยนะครับแล้วก็ถูกกว่าดูปตัว Round Lab ด้วยอิงก็เลยเปลี่ยนใจมาแนะนำตัวนี้มากกว่าในช่วงนี้นะครับแต่เอาจริงๆช่วงไหนใครจัดโปรดีกว่าก็ไปกับตัวนั้นได้เพราะว่าเขาก็ผลิตที่โรงงานเดียวกันนะครับแล้วก็สูตรเหมือนกันแบบ 99.9% เลยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจตัวนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่อิงพูดถึงในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปร้านค้าของเขาไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยนะครับเอาละครับผู้ชนะในหมวด 500 ถึง 1,000 บาทของอิงเนี่ยก็คือตัว Physiogel Red Soothing AI Sensitive UV Sunscreen SPF 50+ PA บวก 3 ราคา 850 บาทสำหรับ 40 ml อาจจะเป็นเพราะอิงมีอคติกับสินค้าตัวนี้เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสิงสถิตเสา Eve and Boy มาทั้งปีนี้ Physiogel กันแดด AI คนเป็นสิวก็ใช้ได้เต้นได้ร้องได้ออกเสียงภาษาอังกฤษชัดลูกค้าจ้างได้นะครับสรุปง่ายๆเลยนะตัวเนี้ยมันคือโลชั่น Physiogel ที่พวกเราทุกคนรักอยู่แล้วแต่แค่โยนฟิลเตอร์กันแดดเข้าไปแปลว่าเขามี Biomimic Technology ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Physiogel อยู่ในนี้นะครับเป็นการใช้ส่วนผสมที่มีโครงสร้างคล้ายๆกับไขมันในผิวของเรานะครับเพื่อช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวนั่นเองแล้วก็มี Palmitamide MEA นะครับที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะเลยว่าสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองความแดงแล้วก็อาการคันได้ด้วยในส่วนของฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยตัวนี้ก็เป็น Hybrid Sunscreen ใช้ฟิลเตอร์มิเนอรัลตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ผสมกับฟิลเตอร์เคมีคอลรุ่นเก่านะครับอย่างเช่น Octinoxate Octisalate แล้วก็รุ่นใหม่อย่าง Enzulazole Tenasorb S แล้วก็ Uvinol A+ ได้ค่าการป้องกันทั้งหมด SPF 50 แล้วก็ PA บวก 3 ซึ่งแปลว่ากัน UVA ได้ประมาณ 88-94% ไม่ได้สูงเท่า PA บวก 4 นะครับแต่ว่าก็เหมาะกับ daily use นะครับแบบอยู่ในบ้านหรือว่าไปออฟฟิศสำหรับอิงเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเนื้อที่เป็นครีมที่นุ่มมากๆเลยพอทาแล้วเนี่ยทิ้งความขาวไว้แค่แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าพอทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีเนี่ยก็ซึมหายไปกับสีผิวธรรมชาติเลยอิงว่าเหมาะสำหรับทุกสีผิวนะครับแล้วก็มีความชุ่มชื้นกำลังดีวาวเล็กน้อยนะครับผิวแห้งผิวมันใช้ได้หมดสำหรับอิงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นกันแดดที่ป้องกันได้สูงสุดๆแต่ตอบโจทย์คนที่ต้องการฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวไปด้วยในขั้นตอนกันแดดเลยเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมอิงให้ 4.5 เต็ม 5ผลลัพธ์4 เต็ม 5ราคา3 เต็ม 5แล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่าย5 เต็ม 5นะครับสุดท้ายนะครับในเทียร์ 1,000 บาทอัพตัวเนี้ยเพื่อนๆน่าจะเดากันไม่ยากเป็นแชมป์ของพลิกหลังกล่อง Awards ปีที่แล้วด้วยใช่แล้วครับตัว La Roche-Posay Anthelios UV Moon 400 Invisible Fluid ราคา 1,450 บาทสำหรับ50 ml ที่จึ้งมากก็คือปีนี้เขาอัปเกรดสูตรให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับโดยเขาเพิ่มฟิลเตอร์กันแสงตัวใหม่ที่ทาง L'Oreal Group เพิ่งคิดค้นเสร็จแบบสดๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตามาเลยเขาชื่อว่า Methoxypropylamino Cyclohexanilidene Ethoxyethyl cyanoacetate นะครับหรือว่า MCEเป็นฟิลเตอร์ที่ค่อนข้างสะเทือนวงการมากๆเลยนะครับโอเคต้องอธิบายก่อนว่าฟิลเตอร์กันแสงแต่ละตัวเนี่ยมันจะเด่นในการป้องกันช่วงคลื่นแสงที่แตกต่างกันบางตัวเก่งการกัน UVB มากๆเลยนะครับบางตัวเก่ง UVA 2 หรือว่าบางตัวอาจจะเก่ง UVA 1 ที่ผ่านมาเนี่ยในวงการนะครับฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยจะเก่งมากๆเลยในการกัน UVB แล้วก็ UVA 2 แต่ว่าจะไม่ได้เก่งมากในการกัน UVA 1 นะครับโดยเฉพาะในช่วงคลื่น 380-400 นาโนเมตรเป็นตัวที่ทำร้ายผิวมากๆเลยถ้าดูจากกราฟเนี่ยยังเห็นได้เลยนะครับว่าแม้แต่ฟิลเตอร์เจเนอเรชันใหม่ๆพวก Tenasorb หรือว่า Uvinol เนี่ยเส้นกราฟเริ่มตกตรง 380-400 นาโนเมตรเลยแต่ตัว MCE เนี่ยทาง L'Oreal เขาวิจัยมาว่าการป้องกันไม่ได้แค่ตกนะครับแต่ว่ามันสวนทางไปพีคในช่วง 380-400 เลยซึ่ง La Roche-Posay เขาก็ฉลาดเหมือนกันนะครับเขาเลือกจับคู่ตัว MCE อันเนี้ยกับฟิลเตอร์เคมีล้วนหมดเลยทำให้พอทาแล้วเนี่ยมันไม่มีความขาวเลยนะครับอิงว่าเนื้อซึมง่ายแล้วก็ invisible มากกว่าสูตรที่แล้วอีกในขณะที่ได้การป้องกันที่ครบถ้วนกว่าเดิมด้วยถ้าดูจากเนื้อเห็นได้เลยว่าซึมหายไปแบบพริบตาเลย
นะครับมันจะเซ็ตตัวเงาแต่ว่าไม่มันเยิ้มด้วยอิงว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยอิงก็ไม่ได้มีอาการแสบตาเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าตัวนี้กันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้แบบไม่ไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมอิงต้องให้ไปเลยนะครับ5 เต็ม 5ผลลัพธ์ก็5 เต็ม 5เหมือนกันนะครับราคาขอให้4 เต็ม 5ละกันส่วนความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ขอให้ 4.5 เต็ม 5นะครับเพราะส่วนตัวอิงว่ามีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับและด้วยความที่เขา super water resistant เลยแปลว่าเราต้องทำความสะอาดหน้าให้ค่อนข้างแบบหมดจดเลยนะครับและผู้ชนะรางวัล Best Sunscreen ประจำปี 2022 ได้แก่ทำไมต้องพูดแบบนักพากย์เสียงโฆษณาดุดันไม่เกรงใจใครใหม่ Ford Ranger Raptor ผู้ชนะนะครับแชมป์2 สมัยไปเลย La Roche-Posay Anthelios UV Moon Invisible Fluid นะครับคือต้องให้เครดิตเขาในการลงทุนคิดค้นฟิลเตอร์ใหม่แล้วก็ผลักดันวงการกันแดดจริงๆหมวดสุดท้ายแล้วนะครับมาดูผู้ชนะ Cleanser ประจำปี 2022 กันบ้างสำหรับเทียร์ต่ำกว่า500 บาทเนี่ยผู้ชนะของจริงก็คือตัว Cetaphil Gentle Skin Cleanser ราคา255 บาทสำหรับ125 ml สำหรับอิงเนี่ยปีนี้เป็นปีของแบรนด์ Cetaphil เลยนะครับผู้บริหารเขาพอกันทีกับการโดนบูลลี่การโดนขิงนะครับสูตรใหม่ที่เขาเอามาฟาดหัวเราในปีนี้บอกเลยว่าปังทุกอันแม้แต่ตัว Gentle Skin Cleanser ที่อิงไม่นึกเลยนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนเพราะว่ามีแฟนพันธุ์แท้อยู่เยอะมากเขาก็ reformulate ให้มันดีขึ้นเยอะเลยเขาสลับสารทำความสะอาดตัวรุนแรงออกไปนะครับแล้วก็ใส่ตัวไอสไตเนตเข้ามาแทนแล้วก็มี glycerin กับ panthenol ช่วยดึงน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นระหว่างล้างด้วยส่วนตัวอิงว่าตัวนี้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีผิวแห้งแล้วก็ผิวผสมแต่ใครที่มีผิวมันมากๆเนี่ยตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่นะครับใดๆคือเขามีส่วนผสมแค่10 ตัวเท่านั้นไม่มีอะไรนอกเหนือที่ไม่จำเป็นเลยนะครับทำหน้าที่ล้างหน้าให้สะอาดไม่แห้งตึงจบเหมือนกับนักบัญชีที่ไม่มี personality คนหนึ่งแต่ไม่เคยมาสายไม่เคยป่วยไม่เคยส่งงานช้าเป็นคนที่น่าเบื่อแต่ว่าเชื่อมั่นได้เสมอเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมอิงขอให้4 เต็ม 5ผลลัพธ์4 เต็ม 5ไปเลยนะครับราคา5 เต็ม 5แล้วก็ความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายเนี่ย10 เต็ม 5ไปเลยใครจะแพ้ง่ายแค่ไหนเนี่ยท้าให้มาลองตัวนี้เลยนะครับผู้ชนะในเทียร์500 ถึง 1,000 บาทเนี่ยเป็นอะไรที่ innovative มากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัว The Laboratorian Cloud Fluffy Amino Gentle Barrier Cleanser ราคา690 บาทสำหรับ150 ml เป็น cleanser ใหม่จากแบรนด์ SME ไทยของพี่โดนั่นเองเป็น content creator แล้วก็เจ้าของแบรนด์ที่อิงนับถือมากๆคนหนึ่งนะครับพี่โดเนี่ยเขาแม่นเรื่องส่วนผสมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ cleanser ตัวแรกที่ทำออกมาก็ไม่ผิดหวังเลยเข้าใจว่าในตลาด cleanser ทุกวันนี้แข่งขันกันสูงมากด้วยความที่ benefit มันแข่งกันไม่ได้เยอะเพราะว่า cleanser เนี่ยสุดท้ายแล้วมันอยู่บนผิวของเราแค่แป๊บเดียวเท่านั้นจะใส่สารหลายทะเลลึกวิตามินซีลดจุดด่างดำอะไรมาเนี่ยมันก็เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ create value ให้ลูกค้าที่มัน beyond การแค่ล้างให้สะอาดแล้วก็ไม่แห้งตึงเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียวแต่อิงว่าพี่โดเขาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีโดยการสร้างเนื้อที่มัน amazing มากเดี๋ยวอิงจะโชว์ให้ดูนะครับออกมาเป็นเมฆแบบนี้เลยนะครับเขาใช้ระบบ surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดที่แปลกใหม่ซึ่งอัดกระป๋องมาเพื่อทำฟองได้เยอะนุ่มแล้วก็หนามากอิงว่า innovative แล้วก็สนุกมากทำให้ขั้นตอนการล้างหน้าซึ่งปกติเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อเนี่ยหลายคนแบบอิงอยากรีบทำให้มันจบไปกลายเป็นขั้นตอนที่ตั้งตารอในทุกๆวันความรู้สึกหลังล้างก็ไม่แห้งตึงเลยนะครับเขาใส่ตัว Pentabitin มาด้วยมั้งเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน Ingu Hydrating Cleanser ด้วยนะครับที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบแล้วว่าเป็นตัวที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะล้างหน้าเสร็จแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นในด้านส่วนผสมเนี่ยอิงให้5 เต็ม 5ผลลัพธ์5 เต็ม 5นะครับราคาให้3 เต็ม 5และความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่ายก็ให้5 เต็ม 5เลยเพราะว่าไม่มีน้ำหอมหรือว่าส่วนผสมอื่นๆที่อิงคิดว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับผู้ชนะคนสุดท้ายของวันนี้นะครับเทียร์ 1,000 บาทอัพก็คือ Caudalie Purifying Gel Cleanser ราคา 1,050 บาทสำหรับแค่150 ml บอกตรงๆเลยว่า Caudalie เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อิงไม่ชอบเลยเป็นแบรนด์ที่ชอบใส่ร้ายสารเคมีดีๆสร้างความกลัวให้คนแตกตื่นออกตัวเป็นแบรนด์คลีนรักโรคนะครับแต่ว่าใช้แพคเกจจิ้งไม่ใช่ mono material รีไซเคิลต่อไม่ได้บินอินฟลูเอนเซอร์มากมายจากทั่วโลกไปเที่ยวไร่องุ่นของเขาที่ฝรั่งเศสทั้งหมดนี้มัน sustainable ตรงไหนถามจริงและ cleanser 150 ml เอาอะไรมา1,000 กว่าบาทก่อนพูดไปพูดมาแล้วก็
security could you please escort Caudalie out the door please thank you หล่อเล่นนะครับสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็น cleanser ที่อิงเกลียดที่จะรักมากเนื้อของเขามันเป็นเจลลี่ผสมกับองุ่นโด่งดังของทางแบรนด์ของเขาคือมันใช่ไปหมดเลยทุกคนพอล้างแล้วมันให้ความรู้สึกสนุกฟองดีแล้วก็สดชื่นนะครับและที่สำคัญคือกลิ่นมันดีมากๆเลยเหมือนได้ถูก transport ไปในทวีปโคตดิซัวร์ของฝรั่งเศสตอนใต้กลิ่นอายของคลื่นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่อยๆซัดเข้าฝั่งและฟุ้งอยู่ในอากาศในช่วงยามเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเอาเป็นว่าใครที่อยากได้ sensory feel ที่ดีมากๆเลยตอนล้างหน้าเนี่ยไปฝรั่งเศสแบบไม่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับก็ลองตัว Caudalie อันนี้ได้ไม่ผิดหวังนะครับส่วนผสมอิงให้ 4.5 เต็ม 5 ผลลัพธ์ 5 เต็ม 5 ราคา 1 เต็ม 5 และความเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่าย 3 เต็ม 5 นะครับและผู้ชนะรางวัล Best Cleanser 2022 ได้แก่ Cetaphil Gentle Skin Cleanser นะครับว้าวเอาจริงๆส่วนผสมที่เรียบง่ายในราคาที่เข้าถึงได้จริงๆแบบนี้เนี่ยจะไม่ชนะได้ยังไงล่ะเอาละครับและนี่ก็คือผู้ชนะทั้งหมดของพลิกหลังกล่อง Awards ประจำปี 2022 ในสาขา Core Routine ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะทุกท่านด้วยนะครับส่วนอาทิตย์หน้าก็รอติดตามรางวัลสาขา Treatment สำหรับสิวจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยอิงก็มีรางวัลเป็นกิจกรรม Giveaway มาให้ด้วยคอมเมนต์อะไรก็ได้เลยด้านล่างนะครับเพื่อลุ้นรับสกินแคร์ทั้งหมดที่อิงพูดถึงในวิดีโอวันนี้มีทั้งหมด9 รางวัลด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะออกไปซื้อมาให้ใหม่เลยและอาทิตย์หน้าก็อย่าลืมเช็ค notification กันด้วยนะครับเผื่อว่าเป็นผู้ชนะถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย